สวัสดีค่ะครูปุ้มไบโอค่ะวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะเห็นบรรยากาศแบบนี้คงไม่ได้พามาเที่ยวชมสวนผลไม้นะคะแต่จะพาไปเที่ยวที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินค่ะที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะก็จะมีคำขวัญที่น่าสนใจอยู่ว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินถิ่นเหยี่ยวแดงแหล่งปลาเสือเหลือเชื่อทะเลแหวกแมกไม้โกงกลางฟ้าสางที่บางชันค่ะซึ่งกิจกรรมของหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะคำว่าไร้แผ่นดินเราอาจจะแบบไม่มีโอกาสได้แบบไปตรงไหนเลยหรือเปล่าเพราะมันไร้แผ่นดินจะไปได้ยังไงนะคะคือว่าเขาจะใช้เรือเนี่ยเป็นยานพาหนะนะคะกิจกรรมที่สามารถทำได้มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีการกินอาหารทะเลค่ะโดยเฉพาะปูใครชอบกินปูนะคะเขาก็จะมีกินปูตอนกลางคืนก็จะดูดาวพาล่องแพแล้วก็ชมเหยี่ยวซึ่งเป็นเหยี่ยวแดงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเลยค่ะแล้วก็จะมีการพายเรือคายักที่สำคัญนะคะอาหารแบบบุฟเฟ่ค่ะแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเลือกโฮมสเตย์แบบไหนนะคะซึ่งก็จะมีโฮมสเตย์แบบหลากหลายเลยค่ะเราจะต้องเลือกดูว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับลักษณะการไปเที่ยวของเรานะคะแต่สำหรับทีมของครูปุ้มไปครั้งนี้นะคะก็จะเน้นการกินหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเลือกแบบอาหารบุฟเฟ่3 มื้อเลยละค่ะถึงแล้วค่ะโฮมสเตย์ที่เราเลือกไว้นะคะนั่นก็คือโฮมสเตย์เคียงจันนะคะซึ่งเราจะได้สัมผัสวิถีของหมู่บ้านชาวประมงนะคะแล้วก็ได้พักที่นี่ได้ทานอาหารที่นี่ซึ่งมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีอาหารต้อนรับเราเลยนะคะซึ่งสำหรับครูปุ้มแล้วเนี่ยอาหารค่อนข้างโอเคมากๆเลยค่ะก็คือเป็นบุฟเฟ่นะคะเติมได้ไม่อั้นค่ะบรรยากาศในตอนนี้นะคะก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วก็จะมีลมจากทะเลเนี่ยมาปะทะผิวเราประปรายนะคะก็ทำให้เรารู้สึกเนี่ยว่าไม่ร้อนมากค่ะพักพอหายเหนื่อยนะคะเราก็จะไปล่องแพค่ะแล้วก็ไปชมเหยี่ยวแดงกันนะคะอ๋อแล้วก็มีทะเลแหวกด้วยค่ะถ่ายวิดีโอนะคะแต่มองไม่เห็นว่ามันเป็นสีแดงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นเหยี่ยวแดงค่ะหลังจากที่ชมเหยี่ยวไปแล้วนะคะที่เราจะได้ไปดูต่อไปก็คือทะเลแหวกนะคะซึ่งเราจะเห็นตอนน้ำลงนะคะเป็นลักษณะสันดอนของทรายที่เกิดจากการทับถมกันนะคะมีความยาวประมาณ700 เมตรแต่ว่าเราจะเห็นได้ก็คือตอนที่น้ำลงเท่านั้นค่ะซึ่งไปรอบนี้เราไม่เห็นนะคะว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นค่ะนี่คือเหยี่ยวนะคะฮอปนี่คือฮอปนะคะนี่ก็ซอยนี่ก็ซอยถ่ายรูปว่ะถ่ายได้ครูปุ้มเนี่ยมัวเพลินกับธรรมชาตินะคะก็เลยไม่ค่อยได้แดนซ์เท่าไหร่แต่ว่าเราก็ได้เห็นความสวยงามอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่มีอยู่นะคะทำยังไงเราจะช่วยกันรักษาต่อไปได้นะคะแล้วก็ขากลับเนี่ยก็เป็นช่วงพระอาทิตย์เนี่ยตกดินพอดีค่ะก็จะได้เวลาของบุฟเฟ่อาหารเย็นกันแล้วค่ะใหญ่มากเอาไปใส่ก้น โอ้ สักตัว โหสมดังคำล่ำลือจริงๆนะคะคือแบบปูตัวใหญ่มากแล้วกินแบบสะใจมากนะคะคือตั้งใจว่าจะกินแบบสัก10 ตัวนะคะแต่ว่าได้แค่3 ตัวค่ะคืออิ่มเกินนั่นเองเพราะว่าเราสามารถสั่งได้เรื่อยๆนะคะตอนเช้าก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเราก็สามารถที่จะใส่บาตรได้ด้วยนะคะก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะคะซึ่งสำหรับครูปุ้มแล้วนะคะ การเที่ยวหมู่บ้านไร้แผ่นดินครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยแล้วถ้าได้พาครอบครัวหรือคนที่เรารักไปเที่ยวเนี่ยก็คงจะดีมากๆเลยนะคะ
ตื่นมาตอนเช้าก็ยังพอมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะคะเราก็เลยได้เดินเที่ยวชมนะคะโอ้โหมีโฮมสเตย์เยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็แต่ละที่ก็มีความสวยว่าฟังก์ชันเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะที่จะเหมาะกับการเที่ยวของเรานั่นเองค่ะถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเที่ยวใหม่แน่นอนค่ะสำหรับรอบนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ